เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอินเวอร์เตอร์เขาทำกันยังไงเขาใช้อะไรบ้างและถ้าเราอยากจะทำอินเวอร์เตอร์ไว้ใช้เองเราควรเริ่มจากตรงไหนคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับพบกับช่อง Bang for Buck นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการทำตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับงานระบบโซลาร์เซลล์แบ็กอัพไฟต่างๆนะครับหรือว่าคนที่ต้องการเริ่มต้นนะครับการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานต่างๆของอินเวอร์เตอร์หรือว่าใครที่ต้องการอยากจะ DIY อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าสำหรับผมนะครับวิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ efficiency ที่สุดเนี่ยสำหรับการเริ่มต้นการเรียนรู้เนี่ยก็คือการที่เราสั่ง PCB ครับมาลองประกอบหรือว่าการซื้อชุดคิดมาประกอบครับในมุมของผมนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือว่าเริ่มจากศูนย์เนี่ยหรือว่ามีความรู้ยังไม่แน่นพอเกี่ยวกับวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับการที่เราเลือกซื้ออุปกรณ์ต่างๆตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าเราหาอาจารย์หรือ reference มาทำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราจะได้ความรู้หรือว่าในการทำตัวบอร์ดตัวนี้เนาะในทางกลับกันนะครับถ้าเราเริ่มทุกอย่างเองเลยหมดทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่หาตัว Data Sheet IC ต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มวาด Schematic นะครับทำ PCB ครับการดีไซน์พาร์ทออกมานะครับไหนจะไปเลือกซื้อพาร์ทอีกนะครับสมมุติถ้าเราทำ Schematic ผิดพลาดหรือว่าลง Layout ไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะเสียเวลาในการดีบักครับในส่วนตรงนั้นนานๆพอสมควรเลยครับไม่รวมกับบั๊กอื่นๆที่เราเจอหลังจากที่เราประกอบเสร็จอีกนะครับแทนที่เราจะได้บอร์ดตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาเทสใช้งานนะครับอาจจะได้เป็นบอร์ดขยะบอร์ดหนึ่งมาแทนก็ได้ครับก็อันนี้สายอิเล็กน่าจะรู้ดีครับพอเราเริ่มศึกษาข้อมูลมากๆเนี่ยเราก็เริ่มจะแบบร้อนวิชาใช่ไหมครับอยากจะทำแล้วครับส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าต่อให้เราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมากมายแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สู้ถ้าเราลงมือทำเนาะเพราะงั้นนะครับใครที่สนใจครับก็ผมก็อยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับงานของตัวเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับวงจรในบอร์ดนี้จะใช้ตัวทรานซิสเตอร์จะสังเกตว่าวงจรแบ่งออกเป็น4ชุดซึ่งจะสลับกันทำงานหรือที่เขาเรียกกันว่าวงจร head bit นะครับโดยใช้พิน I/O ของตัวบอร์ด EGS นะครับในการสั่งไปที่ขาของทรานซิสเตอร์ให้ไปเปิดปิดที่ความถี่หนึ่งนะครับเกิดเป็นสัญญาณเพาตัวสัญญาณเพาเนี่ยที่ออกมาจากวงจรนี่แหละครับที่เราจะเอาไปใช้ซึ่งเอาไปต่อกับตัวหม้อแปลงให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกเป็นไฟ220 โวลต์ที่เราจะไปใช้งานนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัว head bit หรือถ้าคนไหนนะครับสนใจหรืออยากจะทราบก็สามารถพิมพ์เข้าไปหาดูได้ใน Google ได้ไม่ยากครับก็จะขึ้นเนื้อหาเกี่ยวกับวงจร head bit เนี่ยมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับขา EGS ที่ใช้ไดร์ตัวทรานซิสเตอร์มีทั้งหมด4ชุดนะครับก็จะมีขาดังนี้ครับต่อไปนะครับวงจรเปิดการทำงานของบอร์ดก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับในส่วนของพาร์ตต่างๆในวงจรนะครับตัวบอมเนี่ยมันจะไม่ได้บอกสเปคมาอย่างละเอียดถึงขนาดนั้นครับอย่างเช่นว่าตัว C เนี่ยบางตัวก็จะไม่ได้ระบุนะครับว่ามีกี่โวลต์หรือว่า IC หรือทรานซิสเตอร์บางตัวเนี่ยไม่สามารถหาซื้อตามวงจรได้เป๊ะๆนะครับเราก็จะใช้วิธีเปรียบเทียบนะครับเทียบสเปคตาม Data Sheet เอานะครับอย่างตัวทรานซิสเตอร์ IRF 512เนี่ยผมก็ใช้เป็น IRF 640N แทนนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยในระหว่างที่ผมหาของผมก็จะได้ศึกษาตัว Schematic ไปด้วยเลยนะวงจรเปิดปิดการทำงานครับจะใช้รีเลย์ในการตัดต่อโดยใช้ IC LM358 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น op amp ที่เอาไปใช้ในวงจรได้หลากหลายเลยครับโดยทั่วไปที่ผมเห็นนะก็อยู่ในวงจรพวก amplify แล้วก็วงจร comparator นะครับในตัว IC นะครับจะมีตัว input output อยู่2ชุดครับอย่างในวงจรชุดที่1เนี่ยจะวัดแรงดันไฟขาเข้านะครับเทียบกับขา reference เนาะมันจะมีตัว Zener Diode นะครับคุมแรงดันอยู่ที่5โวลต์หากเราปรับ Input ที่ RTIM port ตรงนี้เนี่ยให้เท่ากับตัว Voltage Difference นะครับขาที่1ที่เป็น Output เนี่ยก็จะทริกเกอร์ตัว Relay นะครับเป็นการต่อวงจรไปเลี้ยงตัวบอร์ด EGS นั่นเองเช่นเดียวกันครับในบอร์ดชุดในตัวชุดที่2ของ Op Amp เนี่ยเทียบแรงดัน Input เข้ามาและออกไปยังขา IFB ของ EGS เนี่ยซึ่งจะเป็นขา Input Current Feedback นะครับเป็นขาที่เอาไว้ protect กระแสเกินเราก็สามารถปรับที่ RTIM port ตัวนี้ซึ่ง output ที่ตัว data sheet ของ EGS บอกว่าที่จะ protect เนี่ยก็คือต้องมากกว่า 0.5 นะครับ 0.5 โวลต์
ต่อไปนะครับในส่วนของ Regulate จะเป็นตัว IC 7805 Step Down จาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับอีกอันนึงจริงๆแล้วเนี่ยวงจรนี้หากเรามีแหล่งจ่าย DC ที่เข้ามามากกว่า 12 โวลต์เนี่ยให้เรานำแหล่งจ่ายนั้นนำมาผ่านตัวโมดูล Step Down ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยให้ปรับเป็น 12 โวลต์ก่อนแต่ในที่นี้เนี่ยผมใช้ Power Supply 12 โวลต์อยู่แล้วผมก็จะใช้เป็นสายไฟนะครับจ้ำตรงเลยโดยที่ไม่ต้องมีตัวStep Down โมดูลตัวนี้นะครับเพื่อให้วงจรมันเชื่อมกันอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับในการดู Schematic วงจรครับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับที่จะเอามาใส่ในตัวของเป็นตัว PCB ตัว Headbit Inverter ตัวนี้นะครับก็จะมีพวก R พวก C พวก MOSFET Transistor ต่างๆนะครับ Diode Zener Diode นะครับ Relay หรือว่าพวกฟิวด้วยนะครับ PCB Board Edge Connector นะครับตัวนี้เป็นใช้สำหรับต่อกับเจ้าตัว Power Supply ครับตัวนี้เนี่ยผมดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะตัวใหม่เนี่ยผมดีไซน์ขึ้นมาให้มันรวมกระแสได้เยอะๆนะครับถัดไปนะครับเป็น PCB Headbit Connector นะตัวนี้ที่ไปดาวน์โหลดแล้วก็สั่งเป็น PCB มาครับตัวนี้เป็น power supply 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับตัวนี้ผมกะว่าจะใช้ 2 ตัวนะถ้าเกิดโหลดเยอะๆเป็น power supply ที่ผมมีเหลือนะครับจากงาน heat sink ตัวนี้ผมซื้อแบบยาวมา 2 ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาตัดแบ่งเอาต่อไปนะครับตัว EGS 002 Control Drive Board นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวกำหนดการทำงานในส่วนต่างๆของวงจรนะครับทั้งตัว Input Outputง่ายๆครับก็คือตัวนี้เป็นตัวคอนโทรลเลอร์ที่เขียนโปรแกรมการทำงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราแค่นำขามันมาใช้งานนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมสั่งมาพร้อมกับเจ้าตัว LCD เลยครับตัวจอ LCD เลยสำหรับตัวบอร์ด power supply นะครับเจ้าตัว power supply เนี่ยปกติแล้วเวลาเราเสียบตัวบอร์ดเข้าไปเนี่ยมันจะยังไม่ทำงานนะครับเราต้องกดสวิตช์เพื่อให้มันสตาร์ทนะครับแต่ครั้นี้เนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยผมมีการmodify นิดนึงครับก็คือผมจัมตัวสวิตช์เนี่ยครับเข้าหากันเลยครับเพื่อให้แบบพอเราจ่ายไฟแล้วแบบให้มันออโต้สตาร์ทเลยนะครับตรงนี้นะครับก็มีการ modify บอร์ดนิดนึงครับการนำหม้อแปลงมาใช้นะครับเนื่องจากมันเป็นหม้อแปลง UPS นะจะเห็นได้ว่ามีสายฝั่ง AC ออกมาทั้งหมด4 เส้นนะครับเราก็ดึงเส้นสีดำนะครับคู่กับเส้นไหนก็ได้นะครับมาใช้งานในที่นี้เนี่ยผมดึงเส้นสีดำคู่กับเส้นสีเขียวมาใช้อันนี้ก็คือค่าโอห์มที่ผมวัดได้ในแต่ละเส้นนะครับครับผมเมื่อเราลงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวหน้าตาของบอร์ดนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแวะมาพูดถึงเจ้าตัว EGS กันหน่อยนะครับเพราะว่าก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการทำงานในวงจรเมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะตัวบอร์ดมันจะทำงานได้เลยนะครับเราต้องมาปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่อยู่บนตัวบอร์ดนะข้อดีก็คือว่าเจ้าตัว Data Sheet ของ EGS เนี่ยมันมีรายละเอียดมาให้พอสมควรเลยนะครับซึ่งที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็คือเจ้าตัว
LED Warning Indication นะครับมันเป็นตัวบอกสเตตัสการทำงานต่างๆหรือว่า Error ต่างๆซึ่งมันช่วยให้เราเนี่ยดีบักตัวบอร์ดได้นะครับว่ามันทำงานปกติไหมนะครับตัว LED Status นะครับตอนนี้ผมเทียบกับขาย JS เนี่ยค่าโวลต์ที่ผมวัดออกมาเนี่ยก็ได้ค่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตารางให้ดูครับส่วนบนบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นการปรับค่าครับตัว RTimport ครับปรับค่าโวลต์ค่า Current เนาะให้มันตรงเพื่อให้ตัว EGS เนี่ยอ่านค่าแล้วไม่ Error นะครับเมื่อเราปรับทุกอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยตัว LED นะครับก็จะติดค้างนะครับหมายถึงว่าตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะครับลองวัด Output เทสการใช้งานกันเลยครับตัวโวลต์นะครับที่วัดได้นะครับจาก Output นะครับก็คือ230โวลต์เนาะเดี๋ยวผมจะเอาโหลดนะครับมาเสียบเข้ากับตัวเจ้าปลั๊กตัวนี้นะครับนี่นะตัวโหลดนะผมจะใช้เป็นตัวพัดลมดูดควันนะครับพัดลมดูดควันประมาณ20 วัตต์เนาะตัวนี้พัดลมดูดควันนะครับก็ความแรงก็ปกติเลยนะครับโหลดตัวนี้มันจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าด้วยที่ว่าเจ้าตัวหม้อแปลงเราเนี่ยใช้เป็นหม้อแปลงเล็กเนาะก็เลยเดี๋ยวเริ่มจากโหลดเล็กๆก่อนแล้วกันครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นโหลดผมจะใช้เป็นเครื่องโซลเดอริงนะครับผมเสียบโหลดเข้าไปแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้กดเดี๋ยวผมจะเทสในตัวโหมดของโซลเดอริงนะครับเดี๋ยวผมลองปรับตัวฮีเตอร์นะครับสัก400องศาก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะร้อนสามารถบัดกีตะกั่วได้ไหมเนาะตัวโซลเดอริงนะครับก็สามารถบัดกีได้ปกติเลยนะครับสำหรับโหลดประมาณนี้นะครับก็สบายๆเลยครับเจ้าตัวบอร์ดก็ไม่ได้มีความร้อนหรือว่าอะไรนะแต่ว่าตัวหม้อแปลงเนี่ยก็จะมีอุ่นๆครับขึ้นมาบ้างครับเพราะว่ามันตัวเล็กเนาะสำหรับโหลดประมาณนี้ใช้ได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวมาดูcurrent ครับ current ตัวฝั่ง power supply นะครับก็รันอยู่ประมาณ6แอมป์เองครับประมาณ6แอมป์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู current ฝั่ง AC กันด้วยนะฝั่ง AC ก็อยู่ประมาณ 0.25 แอมป์ครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มโหลดขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับคือผมถอดเจ้าตัวพัดลมตัวเดิมนี่ออกแล้วใส่เป็นพัดลมนะครับตัวใหญ่แทนเนาะก็โหลดก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวผมลองเปิดเทสดูครับกระแสนะครับก็เพิ่มขึ้นมาจาก 0.2 ก็เป็น 0.35 นะครับ348 345ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูฝั่ง DC กันบ้างครับแอมป์จะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ประมาณ10แอมป์นะครับฝั่ง DC นะครับก็พัดลมก็มันเป็นโหลดมอเตอร์นะครับก็ไม่ได้มีเสียงฮึมฮัมอะไรนะครับก็ใช้งานได้ปกติครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลื่นสัญญาณกันครับจะเห็นได้ว่าสัญญาณก็ค่อยๆมานะครับก็สัญญาณที่ได้นะครับก็ค่อนข้างเป็นไซน์เวฟเลยนะครับก็สวยเลยครับที่ความถี่50เฮิรตซ์นะครับสรุปคอสสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับตัว PCB Board Edge Connector แล้วก็ตัว PCB Headbit Inverter เนี่ยผมสั่งขั้นต่ำอย่างละ5บอร์ดครับรวมๆแล้ว2บอร์ดก็รวมค่าส่งแล้วราคาก็ประมาณ800 บาทครับอิเล็กทรอนิกส์พาร์ทนะครับประมาณ 1,200 บาทนะครับแต่ว่าพาร์ทก็เหลือเยอะพอสมควรครับ
เราก็สามารถนำไปใช้ต่อได้อย่างเช่นพวก R พวก C หรือว่าไดโอดนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยพาร์ทอิเล็กทรอนิกส์ผมจะสั่งมาจาก eSource นะครับหม้อแปลง power supply นะครับอันนี้ผมใช้ของเก่าเนาะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นพวกหางปลาหรือว่าสายไฟเนี่ยก็ผมตีรวมๆก็ประมาณ100บาทนะครับรวมงบที่ใช้ทั้งหมดนะครับก็ประมาณ 2,100 บาทครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในการวิธีการประกอบการเทสเจ้าตัวบอร์ด Headbit Inverter นะครับสำหรับในอนาคตนะครับถ้าผมหาเจ้าตัวหม้อแปลงเนี่ยที่มีกำลังวัตต์สูงกว่านี้ผมอาจจะทำคลิปแยกนะครับออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึงนะครับหากเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหรือว่าอยากให้พวกเรานะครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับสวัสดีครับ